มาดูเด็กนักเรียนนะครับกำลังขึ้นเรือกลับบ้านนะครับคุณผู้ชมครับเด็กนักเรียนวัดสุทธาโพธิ์นะครับนี่ครับใช้เรือกลับบ้านนะครับนี่ครับโน่นอีกลำหนึ่งนะครับเด็กนักเรียนสุทธาโพธิ์ที่นี่นะครับเขาจะใช้เรือโดยสารในการกลับบ้านกันนะครับบ้านอยู่ตรงไหนอะหนูบ้านหนูอยู่ตรงไหนตรงโน้นเหรอไกลไหมไปทางนี้นะแล้วนั่งเรือทุกวันเลยไหมโอ้นั่งเรือกลับทุกวันเหรอโอ้นั่นครับบรรยากาศนะครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศของเด็กนักเรียนวัดสุทธาโพธิ์นะครับที่ลาดกระบังนะครับนั่งเรือกลับบ้านนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเด็กๆก็จะนั่งเรือกันด้วยความสนุกสนานนะครับกลับบ้านแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นเรือเครื่องหางยาวนะครับคุณผู้ชมที่คลองหน้าวัดสุทธาโพธิ์นะครับเพื่อที่จะกลับบ้านของพวกเขานะครับคุณผู้ชมไปแล้วครับเรืออีกลำหนึ่งก็ไปกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่เหลืออีกลำนี้นะครับกำลังจะไปนะครับนี่ก็เป็นเรือเครื่องเช่นกันนะครับก็จะพานักเรียนกลับบ้านเช่นกันนะครับนักเรียนเต็มก่อนไหมครับถึงไปนี่ฮะรอนักเรียนเต็มก่อนไหมถึงออกใช่ป่ะฮะอ๋อรอคนครบเหรอเหลืออีกกี่คนถึงจะครบอีก3คนนะอ๋ออีก3คนนะครับเรือถึงจะออกได้นะครับคุณผู้ชมอ๋อโอเคนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับของนักเรียนโรงเรียนวัดสุทธาโพธิ์นะครับนี่ครับหลังจากที่เขาเลิกเรียนนะครับเขาก็จะมาขึ้นเรือเพื่อที่จะกลับบ้านนะครับแบบนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้เรือออกไปแล้วนะครับลำหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นคลองลำปลาทิวนะครับอยู่ข้างๆกับวัดสุทธาโพธิ์นะครับแล้วก็วันนี้มีคนมาให้อาหารปลาเยอะทีเดียวนะครับที่วัดสุทธาโพธิ์แห่งนี้นะครับเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจให้อาหารปลาสวายนะครับหรือให้อาหารปลาในคลองนอกจากนั้นก็ยังมาไหว้พระนะครับประชาชนบริเวณนี้ก็จะมาไหว้พระกันหนาตาทีเดียวนะครับโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับที่วัดสุทธาโพธิ์แห่งนี้แหละครับคุณผู้ชมครับนี่ครับหรือท่านใดอยากจะมาพักผ่อนหย่อนใจด้วยการเลี้ยงปลาสวายนะครับก็มาได้เช่นกันนะครับนี่ครับชาวบ้านก็หรือนักท่องเที่ยวก็มาให้อาหารปลาสวายนะครับที่วัดสุทธาโพธิ์แห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่มาดูบรรยากาศกันต่อนะครับว่าเรือกำลังจะออกแล้วนะครับเนื่องจากนักเรียนมาครบแล้วนะครับตอนนี้ครบหรือยังออกแล้วใช่ไหมกำลังจะออกเดินทางแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเรือของนักเรียนนะครับคุณผู้ชมครับทำไมไม่ไปฮะนักเรียนไปไหมดูนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรือลำนี้ก็จะออกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับโอเคโอเคไปนะครับกระโดดขึ้นเฉยๆนะเรือกำลังจะออกแล้วนะครับไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่นะครับคือบรรยากาศของนักเรียนนะครับหลังเลิกเรียนนะครับเวลาบ่าย3 โมงกว่าก็จะแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมนู่นครับลำหนึ่งก็มาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศนะครับที่คลองลำปาทิวนะครับของนักเรียนโรงเรียนวัดสุทธาโพธิ์นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับไปแล้วนะครับที่คลองลำปาทิวนะครับและชาวบ้านส่วนหนึ่งนะครับก็มาดูปลามาให้อาหารปลาสวายนะครับที่นี่กันเดียวนะครับคุณผู้ชมนี่ครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเดินไปชมการให้อาหารปลาสวายทางด้านโน้นนะครับนี่นะครับคุณผู้ชมครับปลาสวายที่นี่เยอะทีเดียวนะครับนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่มาไหว้พระที่วัดสุทธาโพธิ์แห่งนี้นะครับก็จะนำขนมปังนะครับซึ่งบูชาได้นะครับถังละ20 บาทหรือถังละ10 บาทก็มีนะครับก็มาเลี้ยงปลาสวายที่วัดสุทธาโพธิ์แห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเยอะทีเดียวนักเรียนส่วนหนึ่งก็เดินทางกลับนะครับริมคลองนะครับส่วนหนึ่งก็จะนั่งเรือนะครับเรือหางยาวนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับคุณผู้ชมครับของการเลี้ยงปลาที่วัดสุทธาโพธิ์นะครับนี่ครับที่นี่วันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะนะครับเพราะว่าปลาที่นี่เยอะมากนะครับคุณผู้ชมครับปลาสวายจะเห็นมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับปลาสวายที่วัดสุทธาโพธิ์แห่งนี้นะครับคุณผู้ชมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวของวัดสุทธาโพธิ์ของผมในวันนี้นะครับศรีสะเกษ Channel นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ